วัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนนี่วันนี้หนิงก็พามาเดินเล่นทะเลเนาะจ้ะเนาะเที่ยวชมทะเลอินฟินแลนด์จ้ะ Hello everyone Hi Now I am come in the sea This the sea in Finland Now come ice everywhere It's very nice and that's amazing in Finland นี่จ้ะพี่น้องทะเลก็เป็นน้ำแข็งเบิ้ลแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ธรรมชาติฟินแลนด์เนาะ Amazing in Finland อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสครั้งหนึ่งในชีวิตนะจ้ะเนาะมาเที่ยวฟินแลนด์เด้อจ้ะใครมีโอกาสได้มาเที่ยวมาหาหนิงเด้อช่วงเดือนนี้ทะเลบ้านหนิงน่าจะสวยจ้ะพี่น้องเพราะว่าเมืองก็อตก้าจะเป็นเมืองที่เป็นทะเลแล้วก็เป็นเกาะเนาะนี่มีความสุขจ้ะพี่น้องมีความสุขกับธรรมชาติที่สวยงามเนาะจ้ะเนาะใช้ชีวิตที่นี่ชีวิตเรียบง่ายมีความสุขกับสิ่งรอบตัวเนาะสิ่งรอบตัวง่ายๆจ้ะชีวิตเรียบง่ายชีวิตที่มีความสุขง่ายๆจ้ะไปกันจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวหนิงพาไปดูรอบๆเนาะYou can go look around Thank you for watching